สวัสดีค่ะ นายแพทย์ทะเรศ กฤษณัย รวิวงศ์ อธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่า ช่วงนี้ในหลายพื้นที่มีรายงานค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เพิ่มขึ้น ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน โดยเฉพาะประชาชนกลุ่มเสี่ยง ได้แก่ กลุ่มเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ หญิงตั้งครรภ์ ผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคหัวใจ โรคปอด โรคหืด ภูมิแพ้ หากได้รับฝุ่นละอองขนาดเล็กเข้าสู่ร่างกาย อาจมีความเสี่ยงทำให้เกิดการเจ็บป่วย หรือมีผลกระทบต่อสุขภาพที่รุนแรงมากกว่าประชาชนทั่วไป สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในประเทศไทย 3 ปีย้อนหลัง พบว่ามีค่าเกินเกณฑ์มาตรฐาน 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ในช่วงรอยต่อฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อน คือตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงเมษายน และจากข้อมูลของศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศกรมควบคุมมลพิษในวันที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2566 ที่ผ่านมา พบพื้นที่ที่ค่าฝุ่นขนาดเล็ก PM 2.5 เกินค่ามาตรฐาน ในบางจังหวัดทางภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยคุณภาพอากาศในภาพรวมอยู่ในระดับปานกลางถึงเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ พื้นที่สีส้ม จบข่าว วรรณภา ฤทธิชัย อ่าน